ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนลครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์แบบครัวเรือนนะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาดุกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนแล้วก็ถ้าเหลือนี้เราก็สามารถแบ่งขายให้เพื่อนบ้านได้นะครับผมซึ่งในการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์นั้นเราจะมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนอย่างไรนะครับแล้วก็แต่ละขั้นตอนนี้ทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์นะครับอันดับแรกที่เราจะต้องเตรียมก็คือบ่อซีเมนต์ครับผมซึ่งเราสามารถสร้างบ่อซีเมนต์ไว้ข้างๆบ้านนะครับโดยการก่ออิฐบล็อกนะครับอย่างความกว้างสัก2เมตรยาว4เมตรสูงประมาณ50-80เซนนะครับผมหรือถ้าไม่สะดวกก่ออิฐบล็อกคือเราสามารถหาซื้อวงบ่อได้นะครับของสำหรับเลี้ยงปลาดุกเนี่ยนะครับซื้อจากร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับเป็นวงบ่อกลมๆนะครับผมซึ่งขนาดที่แนะนำก็คือจะมีขนาดสักความกว้างของวงบ่อนี้ก็จะอยู่ที่80เซนสูงสัก50เซนนะครับผมก็คือมันจะสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายได้นะครับผมซึ่งวงบ่อซีเมนต์ที่เราจะซื้อนั้นนะครับเราสามารถสั่งทางร้านให้เขาทำรูระบายน้ำให้ด้วยนะครับซึ่งราคานั้นก็จะอยู่ที่บ่อละประมาณ250-300 บาทต่อบ่อนะครับซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่ละพื้นที่นะครับผมเมื่อเราสร้างบ่อซีเมนต์เสร็จหรือซื้อวงบ่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการล้างทำความสะอาดนะครับผมซึ่งการล้างทำความสะอาดนี่ก็คือล้างเพื่อที่จะเอาพวกเศษหินเศษปูนเศษทรายออกจากบ่อให้หมดนะครับเมื่อเราล้างทำความสะอาดบ่อปูนหรือวงบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราเปิดน้ำใส่ให้เต็มบ่อเลยนะครับผมนี่เมื่อเราเปิดน้ำใส่เต็มบ่อแล้วเนี่ยให้เรานำต้นกล้วยนะครับสับแล้วก็เอามาแช่ลงในบ่อปูนซีเมนต์นะครับทั้งวงบ่อแล้วก็ในบ่อปูนนะครับผมเพื่อที่จะกำจัดความเค็มของปูนนะครับซึ่งการแช่ต้นกล้วยไว้ในบ่อซีเมนต์นี้นะครับเราก็ควรจะแช่ไว้สัก1สัปดาห์นะครับผมเมื่อครบ1สัปดาห์แล้วเนี่ยเราก็นำต้นกล้วยออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดบ่ออีกรอบครับเมื่อล้างทำความสะอาดบ่อเสร็จเรียบร้อยอีกรอบแล้วเนี่ยเราก็จะมีบ่อซีเมนต์หรือบ่อปูนนะครับไว้สำหรับเลี้ยงปลาแล้วครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปล่อยลูกปลาลงเลี้ยงในบ่อซีเมนต์กันครับเมื่อเราได้บ่อที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ควรจะเปิดน้ำใส่ในบ่อเนี่ย10-15เซนติเมตรนะครับซึ่งน้ำที่จะนำมาเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ก็ควรจะเป็นน้ำจากหนองคลองบึงนะครับน้ำฝนหรือน้ำประปาที่ใช้ในครัวเรือนนะครับเปิดน้ำใส่บ่อสักประมาณ10-15เซนแล้วก็ทิ้งไว้สัก2วันนะครับและลูกปลาดุกที่เราจะนำมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับควรจะมีความยาวของลำตัวอยู่ที่5-7เซนติเมตรนะครับและอัตราการปล่อยลูกปลาลงในบ่อซีเมนต์นั้นนะครับก็จะอยู่ที่100ตัวต่อตารางเมตรนะครับอย่างเช่นเรามีบ่ออยู่ที่ความกว้าง2เมตรยาว4เมตรเราก็สามารถที่จะปล่อยลูกปลาลงในบ่อนั้นได้เนี่ย800ตัวครับผมหรือใครมีบ่ออยู่ที่ความกว้างของบ่อวงบ่ออยู่ที่80เซนแล้วก็สูง50เซนอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถปล่อยลูกปลาลงในวงบ่อนั้น80-100ตัวได้ครับผมแล้วก็การปล่อยปลานั้นนะครับเราควรจะปล่อยในตอนเช้านะครับผมซึ่งเราควรจะนำถุงปลาที่เราจะปล่อยนั้นลงแช่ในบ่อปูนนะครับผมเพื่อให้อุณหภูมิของน้ำในถุงปลาเนี่ยและอุณหภูมิของน้ำในบ่อซีเมนต์นะครับไม่แตกต่างกันมากเพื่อที่จะป้องกันการตายของปลาได้นะครับต่อไปเป็นการให้อาหารปลาครับผมซึ่งการให้อาหารปลานั้นนะครับเราควรจะให้มื้อแรกหลังจากที่ปล่อยลงในบ่อไปแล้วนั้นประมาณ3ชั่วโมงนะครับซึ่งควรจะให้เป็นอาหารสำเร็จรูปชนิดเม็ดลอยน้ำนะครับสำหรับลูกปลาขนาดเล็กนะครับผมซึ่งให้2เวลานะครับเช้ากับเย็นนะครับผมแล้วก็การให้อาหารเนี่ยเราก็ควรจะให้ในปริมาณที่ไม่มากนะครับคอยดูว่าลูกปลาเนี่ยเขาจะกินหมดหรือไม่นะครับผมนอกจากอาหารเม็ดแล้วนะครับเราสามารถที่จะเสริมอาหารที่เราหาได้เองนะครับอย่างเช่นพวกอาหารสดอย่างเช่นพวกปลวกพวกโครงไก่หรือเศษปลาพวกนี้นะครับสับบดให้เขาก็ได้นะครับสรุปนะครับการให้อาหารปลาดุกเนี่ยเราควรจะให้2มื้อต่อวันนะครับเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นแล้วก็ให้ในปริมาณที่เหมาะสมครับผมต่อไปเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำครับซึ่งในการเปลี่ยนถ่ายน้ำนั้นนะครับเราก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำในทุกๆ 5-7 วันหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำในเมื่อน้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นนะครับผมและในการถ่ายน้ำในแต่ละครั้งนั้นนะครับเราไม่ควรที่จะถ่ายน้ำจนหมดบ่อนะครับควรจะเหลือไว้ประมาณ1ใน3ของน้ำในบ่อนะครับผมเพื่อให้ปลาปรับสภาพน้ำเก่าที่มีอยู่ในบ่อแล้วก็น้ำใหม่ที่จะปล่อยลงไปนะครับการเพิ่มระดับของน้ำที่ใช้เลี้ยงปลานะครับเราก็ควรที่จะเพิ่ม
เพิ่มระดับขึ้นไปตามขนาดของตัวปลานะครับอาจจะเป็นเพิ่ม5เซน10เซนอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้ำที่ถ่ายเข้าไปใหม่นี่ไม่ควรรบกวนปลาดุกให้ตกใจนะครับเพราะถ้าปลาดุกตกใจแล้วเนี่ยปลาก็จะไม่กินอาหาร 2-3 วันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ปลานั้นไม่โตได้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์แบบครัวเรือนนะครับผมซึ่งวิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารบริโภคในครัวเรือนนะครับผมนอกจากท่านจะมีปลาดุกไว้บริโภคในครัวเรือนแล้วนั้นท่านสามารถนำปลาดุกที่เหลือจากบ่อของท่านนะครับไปขายให้เพื่อนบ้านเพื่อเป็นรายได้เสริมได้อีกทางครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับขั้นตอนการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์อย่างคร่าวๆครับผมยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ